หม้อเพิ่มไฟมีประโยชน์กับระบบเสียงเป็นอย่างมากนะครับเพื่อนๆแต่เรามาดูกันนะครับนี่นะครับอันนี้จะใช้อยู่2ตัวนะครับในระบบของผมนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าเรื่องหม้อเพิ่มไฟในระบบของที่ผมใช้ให้ฟังนะครับเพื่อนๆว่าผมใช้หม้อเพิ่มไฟแบบไหนบ้างนะครับมีหม้อเพิ่มไฟหรือชื่อหนึ่งที่เขาเรียกว่า AVR นะเพื่อนที่อยู่ในระบบเสียงของผมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าของผมจะใช้แบบไหนบ้างนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะขอเท้าความก่อนเนาะว่าทำไมต้องมีหม้อเพิ่มไฟนะครับเพื่อนๆในระบบเสียงของเราเนี่ยเรื่องไฟฟ้าเนี่ยผมให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกเลยนะครับเพื่อนๆเราอาจจะต้องคำนึงถึงระบบไฟฟ้าเนี่ยไม่แพ้เรื่องเสียงที่ดีเลยนะครับบางทีเนี่ยเราอาจจะใช้อุปกรณ์ดีๆแพงๆราคาสูงๆนะเพื่อนๆแล้วถ้าเจอปัญหาเรื่องไฟตกไฟไม่เสถียรบ่อยๆเนี่ยนะครับแบบเนี้ยไม่ดีแน่ๆนะผมว่านะครับถ้ายิ่งแถวต่างจังหวัดเนี่ยนะเพื่อนๆบางทีหม้อแปลงไฟฟ้านะครับบางทีก็จะอยู่ห่างจากพื้นที่บ้านเนาะอยู่ห่างกันมากๆอย่างเงี้ยอาจจะเป็นกิโล2 กิโลอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆบางทีบ้านอยู่ปลายสายเงี้ยก็อาจจะไฟตกนะครับมีโอกาสสูงมากนะครับที่จะทำให้อุปกรณ์เสียหายได้นะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นแล้วนะครับถ้าให้ดีเนี่ยเราควรต้องมีอุปกรณ์ดึงไฟฟ้ามาใช้ในระบบของเรานะครับเพื่อนๆก็อาจจะดีขึ้นมาอีกหน่อยเนาะเพื่อเป็นการเซฟอุปกรณ์ของเรานะครับนี่นะครับก็อย่างในระบบของผมเนี่ยก็มีเช่นกันนะครับเพื่อนๆอย่างเช่นสมัยก่อนเนี่ยบ้านผมเนี่ยจะมีปัญหาไฟตกเยอะเลยนะครับก็คือกลางคืนเนี่ยจะแทบจะเปิดเครื่องเสียงไม่ได้นะเพื่อนบางทีก็อยู่มาสัก170 160อย่างเงี้ยนะครับกลางคืนเพราะว่าสาเหตุที่ไฟมันตกเยอะแต่สมัยก่อนนะครับก็คือหม้อแปลงไฟฟ้าเนาะมันอยู่ไกลเลยอยู่ประมาณสัก2 กิโลได้นะครับเพื่อนๆก็เลยทำให้บ้านปลายสายเนี่ยอย่างบ้านผมไม่อยู่ปลายสายเนาะสมัยก่อนไฟตกบ่อยมากนะครับทุกวันนะครับแต่ตอนเนี้ยคือเขาเปลี่ยนละเขาย้ายหม้อแปลงมาไว้ใกล้บ้านแล้วเนาะหม้อแปลงไฟลูกใหญ่ก็คือปัญหาไฟตกนี้ก็จะไม่เกิดนะครับคือปัญหาเรื่องไฟตกเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะมีให้เห็นเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆตามพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยตามต่างจังหวัดเนี่ยอาจจะเจอบ่อยหน่อยเนาะไงแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเพื่อนๆว่าในระบบของผมเนี่ยใช้ตัวไหนบ้างนะครับก็จะมี2ตัวนะครับสาเหตุที่ใช้2ตัวนั้นเพื่อนก็คือตัวแรกเนี่ยผมจะส่งไปที่เครื่องปรุงทั้งหมดนะครับเนี่ยตัวแรกนี้นะครับเพื่อนๆของยี่ห้อนี้นะครับตัวที่2เนี่ยที่เป็นตัวใหญ่ตัวนี้จะไปที่แอมป์ที่ลำโพงนะครับเพื่อนๆตัวนี้จะส่งไปที่ลำโพงทั้งหมดเลยชุดลำโพงนะครับก็คือตัวใหญ่นี้คือจะมีกำลังสูงกว่าเนาะที่ใช้กับเครื่องปรุงเนี่ยตัวนี้อาจจะมีความละเอียดสูงกว่านะครับเพื่อนๆตัวนี้ผมจะเลือกใช้ตัวที่เป็นบวกลบ 1% นะครับตัวนี้มันมีให้เลือกบวกลบ 1% ได้เนาะตัวนี้เขาละเอียดถึง 1% เลยนะครับแต่เดี๋ยวเราไปดูสเปคคร่าวๆกันนะครับว่ามันมี protection อะไรบ้างนะครับตัวที่ใช้มีความละเอียดน้อยกว่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่สำหรับไปที่ตู้ลำโพงนะครับตัวนี้จะมีความละเอียดน้อยกว่าตัวบนนิดหนึ่งนะเพื่อนตัวนี้ก็มีความละเอียดอยู่ที่บวกลบ 3% นะครับเพื่อนๆแต่ก็ห่างกันนิดเดียวเนาะแต่ก็ถ้าเกิดจะเอาละเอียดแบบให้เครื่องปรุงมันเต็มเม็ดเต็มหน่วยแบบว่าให้เสียงเต็มอย่างนี้ก็อาจจะใช้บวกลบ1เนาะตัวนี้แต่ตัวนี้ VA จะน้อยกว่าตัวล่างเยอะนะครับน้อยกว่ากันประมาณสัก10 เท่าเนาะเดี๋ยวตัวล่างเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันนะเพื่อนว่าสเปคคร่าวๆเป็นยังไงนะครับแต่ทั้ง2ตัวเนี่ยจะมีระบบป้องกันมาให้เป็นอย่างดีเลยนะครับก็ระบบป้องกันจะเหมือนกันทำให้ระบบของเราเนี่ยปลอดภัยอย่างแน่นอนนะเพื่อนนี่นะครับเดี๋ยวเราไปดูสเปคทั้ง2ตัวกันนะเพื่อนว่ามีสเปคยังไงบ้างนะครับไปดูกันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัวบนก่อนนะครับเพื่อนๆตัวบนนี้ก็จะเป็นรุ่นแล้วก็ยี่ห้อตามนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเป็น Automatic Voltage Regulator นะครับตัวนี้ก็จะรุ่น EN 1000นะครับก็คือเขาสามารถจ่ายกระแสได้1,000 VA นะครับเพื่อนๆ1,000 VA ก็ได้สักประมาณสัก800 วัตต์นะครับตัวนี้ตัวบนนะครับคือรุ่นเนี่ยทำหน้าที่ปรับแรงดันควบคุมแรงดันคงที่นะครับก็คือสามารถใช้กับอุปกรณ์ที่มีความเที่ยงตรงสูงเลยนะครับเพื่อนๆในสเปคของเขานะครับคืออย่างเครื่องมือแพทย์เครื่องมือสื่อสารอุปกรณ์อุตสาหกรรมเนี่ยนะครับต้องการไฟที่มีความละเอียดสูงนะครับตัวนี้จะเหมาะเลยปรับได้บวกลบ 1% นะอย่างที่ว่าเนาะต่อไปเป็นคุณสมบัติหลักๆนะครับคร่าวๆเนาะตัวนี้ก็จะมีชุดแรงดันไฟขาเข้านะครับอยู่ที่ประมาณ154นะครับเพื่อน154
214 โวลต์ถึง 264 โวลต์ AC นะครับแรงดันเข้าในเล้งเนี่ยแต่เขาจะบังคับให้ออกได้ 220 โวลต์นะครับในอย่างของผมตอนนี้ก็คือแรงดันไฟขาเข้าอยู่ 248 นะครับอันนี้คือตอนคืนนะเพื่อนตอนนี้คือถ่ายตอนคืนนะครับยังแรงดันยังสูงอยู่เลยเนาะกลางวันก็ประมาณเนี่ย250นะเพื่อนเพราะตอนนี้บ้านผมอย่างที่บอกเนาะหม้อแปลงไฟฟ้ามาอยู่ใกล้บ้านแล้วนะครับก็เลยแรงดันก็เลยจะสูงหน่อยเนาะก็คือแรงดันขาออกเนี่ยตัวนี้มีความแม่นยำมากนะครับบวกลบ 1% เนาะตัว protection เขาก็จะมีป้องกันอุณหภูมิเกินนะครับ overload overtemp ตัวนี้มีนะครับแล้วก็การป้องกันแรงดันเกินแรงดันต่ำนะครับ under over voltage protect ตัวนี้มีนะครับเพื่อนๆมาถึงตัว technical กันบ้างนะครับ technical spec เนาะตัวนี้เขาก็จะมีระบบการทำงานของเขาจะเป็นดิจิตอลคอนโทรลนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นมาจาก CPU เนาะแล้วก็คอนโทรลผ่านเซอร์โวมอเตอร์นะครับก็คือข้างในเนี่ยจะมีตัวเซอร์โวมอเตอร์อยู่คอนโทรลผ่าน CPU นะครับแล้วก็มีแกนที่เป็นเทอรอยด์อยู่นะครับก็คือใช้เซอร์โวมอเตอร์หมุนหาแกนเทอรอยด์แล้วก็ปรับแรงดันผ่านแกนเทอรอยด์นะครับเพื่อนๆแรงดันขาเข้าแรงดันขาออกอะไรก็ประมาณ154ถึง214นะครับแรงดันขาเข้าความถี่ขาเข้านี่ก็คือจะ50 เฮิร์ตซ์นะครับเพื่อนประสิทธิภาพนี่เขาบอกไว้ว่าได้ 98% เลยนะเพื่อนคือความละเอียดสูงนะครับก็คือหน้าจอก็จะมีแบบนี้นะก็ LCD Display นะครับระบบป้องกันมี Surge Protection ด้วยนั้นเพื่อนมีการฟ้าได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับมีระบบระบายอากาศก็จะมีคีบอยู่ด้านข้างเนาะนี่นะครับเพื่อนๆตัวนี้ก็จะเป็นมีระบบระบายอากาศแต่ตัวเนี้ยคือ VA มันน้อยเนาะก็เลยไม่ได้มีพัดลมดูดอากาศนะครับนี่ตัวนี้ก็จะเป็นด้านข้างเขานะครับมาตรฐานความปลอดภัยก็คือได้ตามมาตรฐานอยู่เนาะขนาดน้ำหนักนี่ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ 6.1 กิโลนั้นเพื่อนตัวนี้ก็มีน้ำหนักอยู่เนาะเพราะว่าด้านในเขามีหม้อแปลงเทอร์รอยด์อยู่นะครับเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังสักนิดนึงนะครับด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็จะมีฟิวเป็นฟิวกดอยู่ตัวเนาะใส่ฟิวได้ประมาณสัก8 แอมป์นะครับแล้วตัวนี้ก็จะมีปลั๊กเสียบ2ตัวเลยแบบนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นสเปคคร่าวๆของตัวแรกนะครับเพื่อนๆมาต่อกันอีกตัวนะครับเพื่อนๆตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหญ่นะครับตัวที่สำหรับจ่ายให้พวกแอมป์พวกอะไรลำโพงนะครับตัวที่ใช้ที่มีกำลังสูงๆนะครับตัวนี้ก็จะมีจ่ายกระแสได้ทั้งหมด10 kVA นะครับเพื่อนๆก็10 kVA ก็ได้อยู่สักประมาณสัก 8,000 วัตต์นะครับก็เหลือๆเนาะในการใช้กับระบบนะแต่ถ้าเกิดเป็นระบบใหญ่ๆขึ้นก็อาจจะต้องตัวใหญ่กว่านี้นะเพื่อนแต่ของผมก็คือใช้ตัวนี้คือจริงๆก็คุมได้ทั้งบ้านแล้วนะก็เคยใช้อยู่ช่วงไฟตกนะก็สามารถใช้ได้ทั้งบ้านเลยคุณสมบัติคร่าวๆนะครับก็คือสามารถรองรับแรงดันขาเข้าได้100ถึง260 โวลต์เลยนะเพื่อนตัวนี้จะได้100 โวลต์เลยเนาะสามารถปรับไฟฟ้าอัตโนมัตินะครับเพื่อนก็ตัวนี้ก็เป็นระบบเซอร์โวมอเตอร์นะครับควบคุมการทำงานด้วยไมโครคอนโทรลเลอร์เนาะ MCU นะครับจ่ายกระแสไฟฟ้าได้ถึง 40% ที่แรงดันต่ำกว่า100 โวลต์เนาะแรงดันต่ำสุด100 โวลต์ยังสามารถจ่ายไฟได้ประมาณ 40% นะครับแสดงการทำงานด้วย LED กราฟิกนะครับเพื่อนๆนี่จะ LED นะ LED นี้ก็สามารถดูแรงดันไฟฟ้าเครื่องทำงานผิดปกติไหมหน่วงเวลาความร้อนแจ้งเตือน Overload Under Over อะไรพวกนี้นะครับหน้าจอนี้ก็จะแจ้งเตือนได้หมดนะเพื่อนนี่นะครับระบบตัวเครื่องนี่ก็จะมีหน่วงเวลาเปิดปิด6 วินาทีนะครับในขณะไฟต่ำกว่า100 โวลต์เนี่ยหรือว่าไฟเกิน210 โวลต์เนี่ยก็คือถ้าเกิดสมมติไฟต่ำกว่า100 โวลต์เนี่ยก็จะหน่วงเวลาละตอนแรกจะ6 วิก่อนแต่ถ้าเกิดสมมติยังตกอยู่ก็คือจะนับอยู่อย่างนั้นนะครับไฟเกินก็เหมือนกันถ้าเกิดเกิน210 โวลต์เนี่ยก็คือจะนับอยู่อย่างนั้นนะจนกว่าไฟจะลงมาปกตินะครับก็เพื่อป้องกันความเสียหายนะครับในการที่แรงดันเกินเนาะสามารถทำงานเองโดยอัตโนมัตินะครับตัวนี้คือออโต้สตาร์ทนะครับเมื่อมีไฟกลับมาปกติหม้อแปลงข้างในจะเป็นหม้อแปลงเทอร์รอยด์นั่นเพื่อนเนี่ยด้านในจะมีหม้อแปลงอยู่เนาะอันนี้อาจจะไม่เห็นนะครับข้างในเป็นหม้อแปลงแกนเหล็กที่เป็นชนิดรีดเย็นนะครับมีน้ำหนักเบานะครับมีประสิทธิภาพสูงตัวนี้จะเป็นใช้หม้อแปลงขดลวดทองแดง 100% นะเพื่อนมีวงจรป้องกันไฟกระชากจากฟ้าผ่านะครับทั้ง3เส้นเลย LN LG NG นะครับมีป้องกันไว้หมดทุกเฟสทุกเส้นเลยนะครับมีระบบป้องกันไฟฟ้าลัดวงจรนะครับช็อตเซอร์กิตนะครับป้องกันไฟเกินพิกัด Under Over เนาะมีระบบแมนนวลนะครับมีบายพาสได้ปุ่มบายพาสอยู่ด้านหลังนะครับเครื่องจะหยุดทำงานทันทีนะเพื่อนเมื่อมีอุณหภูมิสูงเกิน120นะครับก็คือถ้าเกิดหม้อแปลงมีอุณหภูมิสูงมากเนี่ยเครื่องก็จะขึ้น Overheat นะครับเพื่อนแล้วก็จะหยุดทำงานเนาะก็คือถ้าเกิดเราจ่ายโหลดมากเกินไปเงี้ยสมมุติว่าต่อโหลดจนเครื่องมัน
ทำงานหนักตลอดอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะโอเวอร์ฮีทได้นะครับตัวนี้เป็นเครื่อง Stabilizer T-in-1 นะ2-in-1 นั้นเพื่อนพูดผิด 2-in-1 นะครับใช้ได้ทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านนะครับแล้วโหลดมอเตอร์ก็ได้ปั๊มน้ำได้นะครับถ้าเกิดสมมติใช้โหลดมอเตอร์ปั๊มน้ำเนี่ยคือเขาจะมีโหมดปั๊มมาให้นะครับคือถ้าเกิดเป็นโหมดปั๊มเนี่ยอันนี้อาจจะฮาร์ดคอร์หน่อยจะใช้งานหนักอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเกิด normal นี้ก็คือใช้งานทั่วไปใช้งานปกตินะครับเพื่อนๆตัวนี้ก็คือมีเปอร์เซ็นต์ความผิดพลาดอยู่ที่บวกลบ 3% นะครับตัวนี้จ่ายความถี่ได้ที่50-60 เฮิรตซ์ก็ได้นะครับป้องกันสัญญาณเสียงรบกวน EMI RMI นะครับเลือกได้นะตัวนี้ประสิทธิภาพของหม้อแปลงเขาเนี่ยอยู่ที่ 98% นะครับในการเรียกอะไรแปลงไฟออกมานะครับตัวเครื่องนี่มีน้ำหนักอยู่ประมาณสัก28กิโลนั่นเพื่อนตัวนี้หนักอยู่เนาะยกคนเดียวก็ตึงเลยแหละครับตัวนี้จะมีพัดลมระบายอากาศนะครับแต่พัดลมจะอยู่ด้านหลังเนาะเดี๋ยวพาไปดูพัดลมนะครับเพื่อนพัดลมจะอยู่ด้านตรงนี้นะครับนี่ตัวนี้ก็จะเป็นพอร์ตเข้านะครับพอร์ตเข้าก็จะเป็นอย่างนี้เนาะอันนี้เป็นพัดลมตัวนี้จะมีช่อง110โวลต์ให้ด้วยนะครับจะไม่เห็นนะเพื่อนช่อง110จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับก็คือตัวนี้พัดลมจะเริ่มทำงานที่อุณหภูมิสูงถึง60องศานะครับแล้วอุณหภูมิสูงถึง60เนี่ยก็คือจะเริ่มทำงานของพัดลมละนี่ก็เป็นสเปคคร่าวๆนะครับเพื่อนๆของหม้อเพิ่มไฟที่ผมใช้เนาะทั้ง2ตัวนะครับที่เลือกใช้เป็นแบบออโต้เนี่ยก็คือว่าตัวนี้มันจะสะดวกในแง่ของแบบว่าถ้าเกิดสมมติมีไฟตกอย่างเงี้ยคือเราไม่ต้องมาหมุนปรับอยู่นะครับหรือว่ามีไฟเกินอย่างเงี้ยอาจจะไม่ต้องเอาหมุนปรับลดอย่างเงี้ยปกติถ้าเกิดกรณีไฟตกเนี่ยไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่คือเราสามารถปรับเพิ่มได้นะครับเปิดเพิ่มได้ตลอดแต่เมื่อไฟเกินเมื่อไหร่เนี่ยตรงเนี้ยน่ากลัวนะเพื่อนเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราปรับลดไม่ทันอย่างเงี้ยแรงดันเอาท์พุตเนี่ยมันจะชูดไปไกลเลยนะครับถ้าเกิดสมมติว่าเราเร่งเยอะๆเนี่ยตอนแรกไฟตกเยอะนะครับเพื่อนนะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าช่วงไฟมาอย่างเงี้ยเราปรับลงไม่ทันเนี่ยคือเอาท์พุตมันอาจจะชูดไปจนทำให้เครื่องเราเสียหายได้เลยนะครับสมัยก่อนผมเคยนั้นเพื่อนเคยมีแบบที่เป็นแมนนวลอยู่ตัวที่เป็นใช้มือหมุนเอานะครับก็คือเวลาใช้สมัยก่อนบางทีเอาไปออกงานเครื่องไฟอะไรอย่างเงี้ยบางทีกลางคืนเย็นๆอย่างเงี้ยชาวบ้านก็ใช้ไฟกันเยอะเนาะถึงเวลาเราก็หมุนปรับไว้อย่างเยอะเลยบางทีตอนเราจะเปิดเงี้ยไฟมันเหลือประมาณ200-180อย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะเร่ง 2-3 ขีดอะไรอย่างเงี้ยถึงเวลากลางคืนสัก 2-3 ทุ่มอย่างเงี้ยไฟมันเริ่มขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับบางทีเราลืมว่ามันปรับไว้สูงอย่างเงี้ยแล้วบางทีเพลงมันก็เสียงดังจนเครื่องมันร้องเตือนแล้วอย่างเงี้ยบางทีก็ไม่ได้ยินอย่างเงี้ยนะครับมันมีโอกาสที่ทำให้ขยายไหม้ได้เลยนะเพื่อนๆเพราะตอนนั้นนะที่เคยสังเกตตัวเนี้ยวิ่งขึ้นไปเกือบ250โวลต์เลยนะครับตอนที่แรงดันอินพุตเนี่ยมันกลับมาถึง220-230โวลต์แล้วเนี่ยคือเอาท์พุตเรามันจะชูดขึ้นสูงเลยแต่ตอนนั้นนะโชคดีคือแอมมันยังไม่พังนะเพื่อนๆเพราะปรับลดแรงดันลงได้ทันก็อีกข้อคิดหนึ่งในการเลือกใช้อุปกรณ์นะครับตัวนี้มันอาจจะราคาสูงหน่อยแต่ถ้าเกิดระยะยาวเทียบกับอุปกรณ์ที่เราใช้ภายหลังโหลดของตัวนี้แล้วผมว่ามันคุ้มนะเพื่อนก็คือมันสามารถป้องกันอุปกรณ์เราได้เยอะนะครับป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายจากระบบไฟฟ้าอย่างเงี้ยบางทีเราไม่รู้หรอกว่ามันจะมีปัญหาตอนไหนนะครับไฟฟ้าแต่ถ้าเกิดสมมุติเรามีตัวนี้ป้องกันอยู่มันก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับบ้านผมเจอบ่อยประมาณ 2-3 ครั้งแล้วนะที่สายนิวตันขาดนะครับเพื่อนก็คือจากบ้านไปถึงหม้อแปลงเนี่ยมันก็จะมีพวกต้นไม้มีพวกมันไม่ใช่บ้านในหมู่บ้านนะบ้านตามชนบทนะครับมันก็จะมีกิ่งไม้อะไรที่หักบ้างอะไรอย่างเงี้ยบางทีฝนตกแล้วกิ่งมันหักไว้อย่างเงี้ยครับพาดสายไฟนะที่เป็นสายนิวตันที่เป็นสลิงด้านบนนะเพื่อนวันดีคืนดีสายนิวตันเกิดขาดอย่างเงี้ยไฟในบ้านเนี่ยวิ่งกลายเป็น380โวลต์เลยนะเพื่อนก็คือมันหากาวเทียบอย่างเงี้ยนะครับลายปกติลายมันเทียบกับนิวตันใช่ไหมครับแต่นิวตันมันเกิดหายไปขาดไปเกิดนิวตันลอยทีนี้มันก็หาตัวเทียบก็คือวิ่งเป็น380โวลต์เลยนะครับในบ้านเนี่ยแต่เกิดไม่มีตัวเนี้ยคือระบบภายใต้เนี่ยพังแน่นอนนะครับก็คือน่าจะมีระเบิดเพราะว่าหลอดไฟยังระเบิดเลยเพื่อนเพราะถ้าเกิดสมมติมีตัว AVR ตัวนี้มันก็ช่วยโปรเทคให้เราแล้วถ้าเกิดสมมติไฟเกินมันก็จะตัดทันทีเลยตัดกลายเป็นหน่วงเวลาทันทีนะเพราะตัวเครื่องเขาไม่เสียอยู่แล้วเพราะว่าตัวเครื่องมันจะมีดีเลย์อยู่ถึงเวลาเขาก็จะหยุดทำงานไปเฉยๆเนาะ
เนี่ยประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆก็มีประโยชน์หลายอย่างนะครับจริงๆแล้วอย่างตัวบนเนี่ยความละเอียดเขาสูงเนี่ยตัวเนี้ยมันจะยกระดับเสียงได้นิดนึงเลยแหละผมว่าก็เยอะเลยแหละเพราะว่ามิกเซอร์พวกคอร์สพวกอะไรพวกเนี้ยที่เป็นสัญญาณอินพุตนะครับที่เป็นฝั่งที่เป็นเครื่องปรุงพวกเครื่องเล่นเพลงพวกอะไรพวกนี้ถ้าเกิดสมมติได้ไฟที่มันบริสุทธิ์หน่อยเนี่ยมันจะดีมากนะครับเพื่อนๆมันจะทำให้มีความละเอียดสูงขึ้นไปอีกนะแต่ถ้าเกิดสมมติไอตัวที่เป็นฝั่ง power แล้วอย่างเงี้ยอาจจะไม่ต้องใช้ความละเอียดสูงมากแล้วเพราะว่ามันไม่ใช่ฝั่งที่เป็นเครื่องปรุงนะครับก็เมนเนจกันได้อยู่ว่าจะใช้แบบไหนเนาะเนี่ยอย่างตัวเนี้ยถ้าเกิดสมมติว่าเราปรับให้เป็น high เนี่ยตัวเนี้ยก็คือมันจะเป็นบวกลบ1แล้วนะครับเนี่ยถ้าเกิดเป็นตัว H เนี่ย H ก็คือ high จะเป็นบวกลบ 1% แล้วตัวเนี้ยถ้าเกิดแรงดันเอาท์พุตเนี่ยเขาจะละเอียดแหละคือจะพยายามให้มันใกล้220โวลต์ที่สุดนะครับเนี่ยอย่างตัวล่างนี่ก็จะวิ่งสูงหน่อยไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่านะครับตัวล่างอาจจะวิ่งสวิงเยอะหน่อยก็คือตามโหลดนะครับเนี่ยถ้าเกิดเป็นตัวนี้ก็จะปรับเป็น220ให้ใกล้เคียงที่สุดนะเพื่อนบวกลบได้แค่ 1% นะครับนี่ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนหม้อเพิ่มไฟในระบบที่ผมใช้นะครับอันนี้ก็มาบอกต่อปกติตัวนี้ผมใช้มานานมากแล้วน่าจะ10 กว่าปีแล้วแหละเพราะว่าตั้งแต่ซื้อชุดที่เป็นดิจิตอลมาก็ซื้อหม้อเพิ่มพร้อมมาเลยนะครับดูหม้อเพิ่มไฟมาเลยเพราะว่าผมค่อนข้างจะซีเรียสเรื่องไฟฟ้านะครับเอาจริงๆก็คือจริงๆไม่ได้ออกงานไปไหนหรอกปกติอยู่ที่บ้านตลอดไม่เคยออกงานอยู่แล้วแต่คือซีเรียสเรื่องไฟฟ้าพอสมควรเลยเพราะว่ามันเป็นต้นทางนะถ้าเกิดต้นทางดีปลายทางมันก็ดีนะครับส่วนหลักๆเลยมันอยู่ที่ต้นทางนี่แหละไปไหนเงี้ยถ้าเกิดสมมุติว่าไฟฟ้าไม่ดีสังเกตนะครับบางทีเราก็เปิดเพลงดังไม่ได้เนาะบางทีเสียงก็อาจจะไม่ดีอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นประมาณนั้นไปเนาะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสเปคหม้อเพิ่มไฟที่ผมใช้คร่าวๆนะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับและอย่าลืมกดถูกใจและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆนะครับถ้าชอบยังไงฝากกดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับยังไงวันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ